ญาติโยมสาธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้จะบรรยายเรื่องวิโมกข์ที่เราคุยกันว่าวิโมกข์คือแปลว่าความหลุดพ้นมีอาการที่จะเข้าถึงพระนิพพาน3 ทางอาการที่จะเข้าถึงพระนิพพานเนี่ยนะก็คือพิจารณาโดยเห็นว่าเป็นอนัตตาเรียกว่าสุญญตวิโมกข์พิจารณาโดยความเห็นว่าเป็นของไม่เที่ยงเรียกว่าอนิมิตตวิโมกข์พิจารณาโดยเห็นว่าเป็นทุกข์เรียกว่าอัปปนิหิตวิโมกข์มีข้อมูลอ้างอิงในพระไตรปิฎกอ้างอิงข้อมูลในพระไตรปิฎกเล่มที่25คุตกะนิกายคุตกะปาฐะธรรมบทสุตตานิบาตข้อที่13หน้าที่20คาถาภาษาบาลีว่าทูรังขมังเอกจรังอสรีรังคูหาสยังเยจิตตังสัญญเมตสันติโมกขันติมารพันธนาแปลความภาษาไทยว่าชนเหล่าใดจักสำรวมจิตอันเที่ยวไปในที่ไกลเที่ยวไปดวงเดียวไม่มีสรีระมีถ้ำเป็นที่อาศัยชนเหล่านั้นจักพ้นโมคคันตินี่จักพ้นมารพันธนาจากบ่วงแห่งมารอ้างอิงคำว่าโมกขันตินั่นนะจักพ้นแสดงว่ายังไม่ได้พ้นคาถานี้พระพุทธเจ้าแสดงว่าชนเราใดจักสำรวมจิตแล้วก็มีวิเศษณะของจิตวิเศษณะของจิตก็ทูรังขมังเที่ยวไปในที่ไกลเอกาจรังเที่ยวไปดวงเดียวอาสรีรังไม่มีสรีระกูหาสยังมีถ้ำเป็นที่อาศัยชนเหล่านั้นจักพ้นจากบ่วงแห่งมารความหลุดพ้นจากกิเลสมี3 ประเภท 1. สนยตาวิโมกข์หลุดพ้นด้วยการพิจารณาเห็นอนัตตาแล้วถอนความยึดมั่นได้มองเห็นความว่างพิจารณาโดยความว่าง 2. อนิมิตตวิโมกข์หลุดพ้นด้วยเห็นอนิจจังแล้วถอนนิมิตได้ 3. อัปปดิหิตวิโมกข์หลุดพ้นด้วยเห็นทุกข์แล้วถอนความปรารถนาได้โดยส่วนมากทั่วไปแล้วเนี่ยที่เราพิจารณากันเนี่ยก็มี3 ทางนี่แหละเป็นสามัญลักษณะ
จริงๆแล้ววิโมกข์มีมากนะแต่ว่าหลักใหญ่ๆที่ย่อมาเนี่ยแค่3วิโมกข์นี่นะเรียกว่าอาการเข้าถึงพระนิพพานวิโมกข์มีมีมาก แต่ว่าห้าจะจำทั้งมากๆนั้นก็ก็เราก็จะจำไม่ได้แค่3นี่ก็น่าจะพอจำได้คราวนี้ถ้าเราจะอธิบายขยายความให้ให้มั่นขึ้นเนี่ยให้หนักแน่นขึ้นนะก็ต้องไปดูลักษณะอืมลักษณะว่าอ่าที่ที่พระเจ้าตรัสไว้ในอีกที่หนึ่งเนี่ยอธิบายให้ชัดเจนว่าอืมมาจากไหนเป็นไปมายังไงที่มาที่ไปข้อมูลในเล่มที่31ขุทกานิกายปาฏิสัมภิธามักข้อ500ดันเอามาบางตอนข้อความว่าบุคคลนมัสนมัสการ โดยความเป็นสภาพไม่เที่ยงเป็นผู้มากด้วยความน้อมใจเชื่อย่อมได้อนิมิตตวิโมกข์บุคคลมนสิการโดยความเป็นทุกข์เป็นผู้มากด้วยความสงบย่อมได้อัปปานิหิตวิโมกข์บุคคลมนสิการโดยความเป็นอนัตตาเป็นผู้มากด้วยความรู้ย่อมได้สุญญตวิโมกข์ในที่นี้ที่มาแบบเนี้ยก็คือพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนแต่เมื่อกี้นี่อันนั้นเอ่อเอาสุญญตาวิโมกข์ขึ้นก่อนเพราะว่าลำดับในการตรัสพระธรรมเทศนาเนี่ยมีหลายที่ด้วยกันญาติโยมจะเห็นว่าตอนนี้ตัดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแต่เมื่อกี้ข้อขึ้นข้อว่าสุญญตาวิโมกข์ก่อนนั่นเป็นการเรียงลำดับตามสภาวะอาจจะโดยส่วนมากหรือว่าเพื่อความชัดเจนและโดยส่วนมากเนี่ยเราจะเข้าถึงแบบไหนเราจะเข้าถึงโดยสุญญตาวิโมกข์หรือว่าไม่เที่ยงหรือว่าเป็นทุกข์โดยความว่างถ้าจะเดินวิปัสสนาแล้วส่วนมากเราก็จะเน้นไปที่อนัตตาหรือลำดับของการเรียงลำดับในหัวข้อที่พระพุทธเจ้าตรัส
ก็ไม่ต้องไปสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอันโน้นเรียงลำดับว่าสุญญตาวิโมกข์ขึ้นก่อน คือจะเน้นว่าเข้าถึงโดยความว่างเปล่าที่เมื่อกี้ที่ว่าการเข้าถึงเนี่ยก็คือเข้าถึงพระนิพพานพิจารณาอะไรพิจารณารูปนามขันธ์ห้าอาการเข้าถึงอย่างนิพพานเนี่ยนิพพานมีสภาวะลักษณะหนึ่งคือสันติลักษณะลักษณะสงบปริยายแห่งเหตุสองคือตาอุปาทิเสสนิพพานและอนุปาทิเสสนิพพานอาการเข้าถึงที่เมื่อกี้ที่บอกว่าอาการเข้าถึงเนี่ยทางที่จะไปพระนิพพานเนี่ยมีสายเดียวคือเอกายนมรรคแต่พอไปถึงเนี่ยเอกายนมรรคนั่นแหละแต่อาการที่เข้าถึงเนี่ยมีสามลักษณะมันจะเข้าทางไหนเข้าได้ถามทางการเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็พิจารณาได้สามทางคือจะพิจารณาว่าไม่เที่ยงพิจารณาว่าเป็นทุกข์พิจารณาว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหรือพิจารณาปนกันไปคนเราจะสังสมแบบไหนบางคนก็เห็นทุกข์ก็พิจารณาทุกข์เห็นไม่เที่ยงก็พิจารณาความไม่เที่ยงเห็นความว่างเปล่าก็พิจารณาความว่างเปล่าแล้วแต่ครูบาอาจารย์จะเน้นวิธีไหนนะสำนักก็มีหลายสำนักบางสำนักก็ไปเน้นที่ความว่างเปล่าคือเป็นอนัตตาก็เข้าทางสุญญตาวิโมกข์ถ้าจะสอนเน้นไม่เที่ยงก็เข้าทางอนิมิตตวิโมกข์หลุดพ้นโดยอนิมิตตวิโมกข์พิจารณาว่าเป็นทุกข์ก็เป็นอัปปนิจจวิโมกข์แต่ถ้าจะตั้งข้อสังเกตว่าเราจะเห็นอะไรก่อนเห็นอะไรง่ายก็น่าจะเห็นไม่เที่ยงนี่แหละเห็นง่ายที่ว่าไม่เที่ยงเนี่ยเราเห็นจริงหรือเปล่าเห็นโดยสภาวะญาณไหมเราจะเห็นว่าไม่เที่ยงเนี่ยถ้าเห็นอะไรแล้วทุกสรรพสิ่งเกิดดับมีสภาวะเกิดขึ้นแล้วเราจะกำหนดทันไหมว่าทุกสรรพสิ่งมันเกิดดับเนี่ยเราก็รู้ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแต่การรู้นั้นจะรู้แบบไหนรู้แบบผิวเผินเพียงแค่สุตตามยปัญญาหรือจินตามยปัญญาคิดเอาถ้าสุตตามยปัญญาก็ฟังแล้วก็ผ่านไปไม่ได้คิดอะไรแต่พอมาจินตามยปัญญาก็เริ่มคิดความคิดมันก็แค่เข้าลงไปอีกระดับหนึ่งแต่การที่จะรู้ด้วยญาณเนี่ยว่ามันไม่เที่ยงจริงเนี่ยมันจะต้องเห็นว่าเห็นอะไรก็ไม่เที่ยงแล้วเราก็เข้าใจว่ามันไม่เที่ยงจริง
ถ้าปากบอกว่าไม่เที่ยงไม่เที่ยงแต่ใจไม่ได้คิด หรือไม่ได้เข้าใจตามนั้น ก็เป็นแค่สุตตมยปัญญากับจินตามยปัญญา ถ้าเราจะเข้าถึงธรรมะอย่างแท้จริงเราก็ต้องรู้ตัวเอง ว่าเราเข้าถึงได้แค่ไหน ถ้าเข้าถึงได้ลึกซึ้งก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ายังไม่ลึกซึ้งก็ต้องพิจารณาต่อไป ที่บอกว่าอาการเข้าถึงเนี่ยแล้วเรื่องเนี้ยอ้างอิงอะไรคาถานี้คาถาเนี้ยก็มีอยู่ในเล่มที่25บาลีอ้างอิงนี้เพื่อจะให้เห็นคำว่าวิโมกข์ซึ่งแปลว่าหลุดพ้นเนี่ยมาจากคำไหนก็อ้างอิงคำว่าโมกขันตินะจากหลุดพ้นแต่ว่าในเมื่อมีวิโมกข์ก็มีวิมานำหน้าวิก็เป็นอุปสรรคถ้าภาษาบาลีก็เรียกว่าอุปสรรคเอาไว้ต่อข้างหน้าเพื่อให้สนับสนุนธาตุตัวนั้นให้เด่นขึ้น หรือบางทีก็เปลี่ยนความหมายของธาตุหรือกลับกันไปเลยกลับตรงกันข้ามกับธาตุอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวดูคาถาต่อไป ก็จะมีคำว่าโมกโมปโมจนังปโมจนังก็คือหลุดพ้นนั่นแหละปโมจนังวิโมกขังหรือโมกขังเฉยๆก็ได้โมกขังวิโมกขังปโมจนังคาถานี้เพื่อจะอธิบายขยายความการหลุดพ้นอ้างอิงพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกเล่ม21อังคุตรนิกายจตุกานิบาตข้อความภาษาบาลีว่าอปิจาหังอาวุโสอิมัตสมิงเยวะพยามะมะเตกะเลวเรตะสันยิมหิสมณเกโลกันจะปัญญาเปมิโลกะสมุทยันจะโลกานิโรธันจะโลกานิโรหคามินินจะปฏิปทันติคัมมเนนะนะปัตตโพโลกันโลกัตสันโตกุทาจนังนะจะอปัตตวาโลกันตังทุกขาอัตถิมโมจนังแปลเป็นความภาษาไทยว่าในการไหนๆที่สุดแห่งโลกอันใครๆไม่พึงถึงด้วยกันไปและการไม่ถึงที่สุดแห่งโลกจะเปื้องตนให้พ้นจากทุกข์ได้ย่อมไม่มีเพราะฉะนั้นแลท่านผู้รู้แจ้งโลกมีปัญญาดีถึงที่สุดแห่งโลกมีพรหมจรรย์อยู่จบแล้วเป็นผู้มีบาปอันสงบรู้ที่สุดแห่งโลกแล้วย่อมไม่หวังโลกนี้และโลกหน้าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเรื่องนี้
ก็อธิบายขยายความว่าการถึงที่สุดแห่งโลกเนี่ยอันบุคคลไม่พึงถึงด้วยการไปภาษาบาลีข้างบนว่าอีกอย่างหนึ่งท่านผู้มีอายุอีกอย่างหนึ่งเราบัญญัติโลกโลกสมุทัยโลกนี่โลกตัวแรกนี่แสดงว่าเป็นสภาวะโลกหรือทุกข์หมายถึงทุกข์เนี่ยการแสดงธรรมะของพระพุทธเจ้าก็จะต้องอาศัยบริบทหรือบทข้างเคียงคำว่าโลกันจะปัญญาเป็นมิเราบัญญัติโลกอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าโลกอันนี้คืออะไรนะแต่พอไปศัพท์ที่สองว่าโลกะสมุทัยโลกสมุทัยก็คือโลกคือสมุทัยโลกคือนิโรธโลกคือนิโรธมินีปฏิปทาพอเห็นแบบนี้เราก็รู้ทันทีเลยว่าศัพท์ที่หนึ่งก็คือทุกข์ก็คือทุกข์นั่นเองโลกในที่นี้คือทุกข์แล้วโลกนี่คืออะไรก็ไปดูบริบทว่าเราบัญญัติโลกโลกสมุทัยโลกนิโรธโลกนิโรธคามินีปฏิปทาในกะเลวะเรเนี่ยในสรีระกะเลวะเรนี้ในก็หมายแปลว่าในสรีระพยามะมะเตประมาณวาหนึ่งอิมัตสมิงเยวะนี้นั่นเถียวตาสันยิมหิมีสัญญาสมณเกมีใจหมายความว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติโลกหมายถึงทุกข์โลกคือสมุทัยโลกคือนิโรธโลกคือนิโรธคามินีปฏิปทาในกะเลวระหรือในร่างกายประมาณวาหนึ่งนี้มีสัญญามีใจภาษาบาลีว่าพยามะมะเตกะเลวะเรในสรีระประมาณวาหนึ่งนี้แต่คนไทยมาขยายความว่าในร่างกายยาววาหนาคืบฟ้างศอกนะของเขามีแค่ยาวประมาณวาในเดียวนะของเรานี่ยาววานะยาวเนี่ยประมาณวาหนึ่งกว้างเนี่ยดอกหนึ่งแล้วก็หนาคืบหนึ่งคืบนี่คืบแต่ว่าถ้ากว้างศอกหนาคืบมีนี่ไม่ใช่บาลีแล้วนะบาลีมีแค่ว่ายาวประมาณวาหนึ่งแต่คนไทยมาเสริมว่ากว้างศอกหนาคืบอันนี้ไม่ใช่ภาษาบาลีแล้วนั่นเติมเข้ามาเพราะเพราะถ้าภาษาบาลีแล้วจะดิ้นไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าว่าประมาณยาววาหนึ่งก็วาหนึ่งจริงๆก็ลองวัดดูยาววาหนึ่งเนี่ยวาของใครวาของคนนั้นแหละของเจ้าของร่างกายเนี่ยจะไม่ใช่ยาวไม่ใช่วาของคนอื่นนะวาของเจ้าของร่างกายลองวัดดูว่าวาหนึ่งเนี่ยแล้วเราเอามาวัดตัวเราจากศีรษะไปถึงเท้าเนี่ยแต่ก็ประมาณนะนี่เขาบอกมัดเตนี่ประมาณ
ให้เป๊ะทีเดียวแล้วถ้ากว้างศอกหนาคืบนี่อันนี้คนไทยมาขยายเอาเองถ้าขยายเอาเองอย่างนี้หนาคืบหรือถ้าคนอ้วนนี่ไม่ใช่หนาคืบแหละอาจจะหนามากกว่าคืบถึงแม้ว่าจะเป็นคืบของเจ้าของก็จริงอ่ะแต่ว่าถ้าคนอ้วนนี่ก็คืบหนึ่งก็หนามากกว่า1 คืบกว้างไงเขาคนอ้วนก็อาจจะกว้างกว่า1 ศอกแต่ก็ว่าโดยประมาณความหมายก็คือพระพุทธเจ้าบัญญัติทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคในร่างกายของคนเรานี่แหละซึ่งมียาวประมาณวาหนึ่งเนี่ยมีสัญญามีใจถ้าเราจะพูดถึงว่านี่พระพุทธเจ้ากำลังแสดงอริยสัจสี่นะไม่ต้องไปพิจารณาอริยสัจสี่ที่ไหนหรอกอริยสัจสี่มันก็อยู่ในร่างกายของเรานี่แหละในรูปนามขันธ์ห้าของเรานี่แหละไม่ต้องไปดูคนอื่นหรอกดูตัวเรานี่แหละความว่างความไม่เที่ยงความไม่เป็นทุกข์เนี่ยมันอยู่ในตัวเรานี่แหละทุกข์มันมาจากไหนมันก็มาจากนี่แหละกะเลวะเลนี่แหละเพราะว่ามันมีรูปนามขันธ์ห้ามันจึงทุกข์ไงแล้วก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นดูโลกเนี่ยโลกนะในร่างกายของคนเรานี่ก็คือโลกเป็นโลกหนึ่งโลกคืออะไรก็โลกคือเนี่ยกะเลวระเนี่ยมันมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในร่างกายของคนเรานี่แหละเหตุเกิดล่ะเหตุเกิดของทุกข์มันก็อยู่ในร่างกายรูปนามขันธ์ห้านี่แหละดับล่ะก็ดับที่รูปนามขันธ์ห้านี่แหละข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็ต้องอาศัยรูปนามขันธ์ห้านี่แหละก็ไม่ต้องไปดูที่อื่นหรอกพระพุทธเจ้าตรัสว่าปัญญาเปมิคือพระพุทธเจ้าบัญญัติประกาศแต่งตั้งเปิดเผยอริยสัจสี่ในรูปนามขันธ์ห้านี่แล้วก็คาถาต่อไปว่าที่สุดแห่งโลกโลกัตตันโตที่สุดแห่งโลกอันบุคคลไม่พึงถึงด้วยการไปในการไหนบุคคลแล้วก็และนะจะเนี่ยและเนี่ยบุคคลไม่ถึงที่สุดแห่งโลกการที่จะพ้นจากทุกข์ได้ไม่มีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาจจะยังสับสนนิดหน่อยว่ายังไงในเมื่อที่สุดแห่งโลกอันบุคคลไม่พึงถึงด้วยการไปแล้วไม่ถึงที่สุดแห่งโลกและจะพ้นทุกข์ไม่มียังไงเขาบอกว่าความหมายก็คือบอกว่าที่สุดแห่งโลกเนี่ยบุคคลไม่พึงถึงด้วยการไปหมายความว่าด้วยการไปตามปกติเนี่ยอรรถกถาอธิบายว่าไม่พึงถึงด้วยการไปด้วยการเดินไปคือเดินไปเนี่ยไม่ถึงหรอกถึงไม่ได้หรือดีกาอธิบายว่าด้วยกายไม่พึงถึงด้วยการไปด้วยกายแสดงว่าที่สุดแห่งโลก
นี้คืออะไรอืมอืมที่สุดแห่งโลกก็คือนี่แหละทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่แหละคำว่าที่สุดแห่งโลกในที่เนี้ยบุคคลไม่พึงถึงด้วยการไปหมายความว่าบุคคลไม่สามารถเข้านิพพานได้ทั้งที่ยังมีตัวตนอยู่คำว่าคัมมะเนนะเนี่ยเขาอธิบายว่าด้วยการเดินไปหรือด้วยการไปด้วยกายคนจะถึงไม่สามารถเข้านิพพานได้ทั้งที่ยังมีตัวตนอยู่ถ้าคนที่ยังยึดมั่นตัวตนอยู่ไม่สามารถเข้าถึงพระนิพพานได้คนที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้ต้องละตัวตนเมื่อละตัวตนแล้วแสดงว่าไม่ใช่คนไม่ใช่คนแหละผู้ที่จะเข้าถึงนิพพานไม่ใช่บุคคลจะเป็นบุคคลไม่ได้ไม่มีใครเข้าถึงนิพพานได้คำว่าใครในที่นี้แสดงว่ายังมีตัวตนอยู่ต้องไม่มีตัวตนต้องละตัวตนผู้ที่ถึงนิพพานได้ต้องไม่มีตัวตนเพราะว่าพระนิพพานเป็นสภาวะที่ละเอียดต้องละตัวตนไม่มีบุคคลที่เข้าถึงพระนิพพานเพราะว่าบุคคลจะเข้าถึงพระนิพพานไม่ได้เพราะว่าคำว่าบุคคลแสดงว่ายังมีตัวตนอยู่ยังละตัวตนไม่ได้ในเมื่อละตัวตนไม่ได้แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ยังไงความหมายลึกซึ้งนะถ้าเราอ่านแล้วก็แค่ผิวเผินนี่อาจจะไม่ได้คิดอะไรหรือคิดก็ยังงงอยู่เรื่องนี้เนี่ยมีที่มาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่าเอ๊ะเป็นยังไงมายังไงแล้วก็เรื่องนี้เล่มที่21เนี่ยอังคุตรนิกายจตุกวานิบาตเนี่ยแล้วก็ถ้าเรามองดูผิวเผินนะก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่เรื่องนี้นี่ต้องชมพระพุทธเจ้าว่าเป็นลีลาของการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าซึ่งเขาถามคำว่าที่สุดแห่งโลกเนี่ยหมายถึงโลกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแต่พระพุทธเจ้ากลับตรัสว่าโลกคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเขาถามถึงโลกปัจจุบันหรือว่าโลกกลมๆพื้นดินเนี่ยโลกคือพื้นดินเนี่ยแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าโลกคือสรีระเรื่องนี้ก็ต้องอ้างอิงโรหิตัตตะสูตรโรหิตัตตสูตรข้อความในโรหิตัตตสูตรที่พระเจ้าแสดงคาถาที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็คือกล่าวถึงที่มาที่ไปของสูตรว่าตกลงแล้วเรื่องราวมายังไงทำไมพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ข้อความเป็นอรรถกถาเวลาเราจะดูรายละเอียดว่าเป็นยังไงมายังไงก็ต้องไปดูอรรถกถาเขาก็จะบอกว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกาเศรษฐีกรุง
สาวัตถีทั้งนั้นเมื่อราตรีสว่างปฐมยามล่วงราตรีล่วงปฐมยามก็แสดงว่าล่วงปฐมยามก็คือมัชชิมยามเทวดาเนี่ยจะมาถามตอนประมาณเที่ยงคืนถามปัญหาเทวบุตรชื่อโรหิตัสสะมีผิวพรรณงดงามถามพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในที่สุดแห่งโลกใดสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุปบัติบุคคลอาจรู้หรือเห็นหรือไปถึงที่สุดแห่งโลกนั้นด้วยการเดินทางไปได้หรือพระเจ้าค่ะแสดงว่าเทวดาตนเนี้ยต้องไปเจออะไรมาแล้วอยู่ดีๆจะมาถามเรื่องที่สุดแห่งโลกเนี่ยก็คือต้องไปมีเรื่องมีราวมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเทพบุตรตนเนี้ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอันบุคคลพึงไปที่สุดแห่งโลกนั้นเรากล่าวที่สุดแห่งโลกนั้นอันบุคคลไม่พึงรู้ไม่พึงเห็นด้วยการเดินทางไปเนี่ยก็ตรงเป๊ะเลยในพระพุทธเจ้าเนี่ยทราบอยู่แล้วทราบอัธยาศัยของเทพบุตรนี้อยู่แล้วว่าเขากำลังหมายถึงอะไรแต่เทพบุตรเนี่ยไปเจออะไรมาถามพระพุทธเจ้าถึงที่สุดแห่งโลกพระเจ้าตอบว่าไม่พึงถึงด้วยการเดินทางไปเพราะฉะนั้นเทพบุตรนี้จึงบอกว่าโอ้อัศจรรย์จริงอัศจรรย์จริงพระพุทธเจ้าค่ะเพราะอันนี้พระพุทธเจ้าตัดถูกต้องเลยเนี่ยก็ตรงเป๊ะเลยก็คือพระพุทธเจ้าทรงทราบอัธยาศัยของเทพบุตรนี้อยู่แล้วว่ากำลังถามอะไรบอกถูกต้องเลยที่พระเจ้าตรัสเนี่ยถูกต้องเป๊ะเลยเพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยสมัยก่อนเขาเป็นฤาษีชื่อโรหิตตัสสะเขาเหาะไปในอากาศด้วยความเร็วปานธนูเขาก็เหาะไปเรื่อยนะเขาอยากจะรู้ว่าที่สุดแห่งโลกเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเขาก็เหาะไปเรื่อยอันนี้เหาะนะเหาะไปเหาะไปก็ไปเรื่อยไปผลที่สุดก็ไม่ถึงที่สุดแห่งโลกก็จุติซะก่อนนะก็คือเสียชีวิตเป็นฤาษีนะฤาษีนี่ก็แสดงว่าเป็นคนนี่ฤาษีที่เป็นคนตัวเป็นๆนี่แหละฤาษีเนี่ยแต่ว่ามีฤทธิ์เหาะไปถึงจะมีฤทธิ์ขนาดไหนน่ะเหาะไปเร็วขนาดไหนนะยังไงก็เหาะไปเนี่ยรอบโลกเนี่ยไม่ก็ไม่รู้ว่ามันถ้าสมัยนี้เขาเอาเครื่องบินวนรอบโลกนะเขารู้นะว่ามันมันถึงแล้วมันมาประจบกันแล้วแต่ฤาษีสมัยนั้นนี่ไม่พอไปก็ไม่รู้ต้องใช้เวลากี่วันน่ะมันถึงจะวนมาประจบที่เราตั้งต้นน่ะอืมฤาษีท่านเนี้ยก็เหาะไปผลที่สุดก็เขาบอกว่าเว้นการกินการดื่มลิ้มถ่ายอุจจาระปัสสาวะนะแล้วก็หยุดไม่หยุดเลยเหาะไปไม่หยุดเลยข้าพระเจ้ามีอายุ100 ปีดำรงอยู่100 ปีเดินทางไปสิ้น100 ปีก็หาถึงที่สุดแห่งโลกไม่ตายเสียในระหว่างนั้นเองเนี่ยฤาษีเหาะไป
กะว่าจะไปถึงที่สุดแห่งโลกเนี่ยไม่ถึงตายเสียในระหว่างทางพอตายก็ไปเกิดเป็นเทวดา เป็นเทพบุตรชื่อว่าโรหิตตะเหมือนกัน ก็ชื่อเดิมนั่นแหละก็เลยสงสัย ก็เลยมาถามพระพุทธเจ้าบอกว่า ที่สุดแห่งโลกเนี่ยพึงไปได้ด้วยการเดินทางเนี่ย มีไหมพระเจ้าตอบไม่มีหรอก ถ้าใครจะไปทำเหมือนท่านนะก็ตายก่อน ไม่ถึงหรอก เพราะว่ามันไม่ถึงที่สุดแห่งโลก บุคคลไม่พึงถึงที่สุดของโลกด้วยการเดินทางไปเดินทางในที่นี้ ก็คือเหาะไปต้องเหาะแน่นอน ถ้าเดินนี่ ถ้าคนเดินนี่ เดินด้วยเท้าเนี่ย มันจะไปได้สักกี่มาน้อย ชีวิตคนเราเนี่ยก็ไปได้ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าฤาษีนี่เหาะไป ก็ยังไม่ถึงตายก่อนฤาษีหรือเทวดาเนี่ยหามถึงที่สุดแห่งโลกนั่นก็คือโลกคือแผ่นดินเนี่ยพระพุทธเจ้ากลับตรัสตอบว่าเราบัญญัติโลกอีกอย่างหนึ่งอาวุโสนะพระเจ้าเรียกเทพบุตรนั้นอาวุโสอีกอย่างหนึ่งอาวุโสเราบัญญัติโลกและโลกสมุทัยโลกคือนิโรธโลกคือนิโรธคามินีปฏิปทาในสรีระเนี่ยกะเลวะเลเนี่ยสรีระประมาณวาหนึ่งเนี่ยมีสัญญามีใจญาติโยมพระธุดงค์ทั้งหลายเห็นไหมว่าเทวดานั่นน่ะเขาถามมาที่สุดแห่งโลกคำว่าโลกัตสันโตเนี่ยที่สุดแห่งโลกเนี่ยเทวดาเขาถามหมายถึงว่าโลกคือแผ่นดินที่เขาเคยเป็นฤาษีเนี่ยเขาเหาะไปจนไม่ถึงที่สุดแห่งโลกนะเขาตายก่อนเขาก็ยังไม่ถึงก็ยังสงสัยอยู่เลยมาถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ตอบชัดเจนเลยบอกว่าบุคคลไม่พึงถึงด้วยการไปเขาบอกว่าความหมายที่หนึ่งก็คือโลกคือแผ่นดินเนี่ยคนเดินทางไปไม่ถึงหรอกด้วยการเดินไปแต่ความหมายที่สองว่าที่สุดแห่งโลกคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถ้าคนไม่ถึงที่สุดแห่งโลกก็พ้นทุกข์ไม่ได้นะการจะพ้นทุกข์ไปเนี่ยปโมจนังการพ้นหลุดพ้นทุกขาจากทุกข์ณอัตถิเนี่ยณอยู่ต้นประโยคนี่อัตถิย่อมไม่มีความหมายที่หนึ่งว่าโลกคือแผ่นดินบุคคลไม่สามารถไปถึงได้ด้วยการเดินไปความหมายที่สองว่าโลกคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคบุคคลไม่พึงถึงด้วยการเดินไปหรือด้วยตัวตนธรรมเนนะเนี่ยด้วยการไม่ละตัวตนไม่ละอัตตสัญญาก็จะเข้าถึงพระนิพพานไม่ได้ก็ไปสอดคล้องกับข้อว่าสุญญตวิโมกข์หลุดพ้นด้วยการพิจารณาเห็นอนัตตาถอนความยึดมั่นมองพิจารณาเห็นรูปนามขันธ์ห้าโดยความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนโดยความว่างเปล่าอนิมิตตวิโมกข์
หลุดพ้นด้วยการพิจารณาเห็นอนิจจังรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยพิจารณาเห็นอะไรเห็นรูปนามขันธ์ห้าว่าไม่เที่ยงแล้วก็ถอนนิมิตได้นิมิตนะคือตัวตนเนี่ยถอนตัวตนถอนอัตตสัญญาได้ไม่มีนิมิตก็คือไม่มีนิมิตหมายไม่มีตัวตนนะครับหลุดพ้นด้วยพิจารณาเห็นรูปนามขันธ์ห้าโดยความเป็นทุกข์ถอนความปรารถนาได้ปรารถนาอะไรถอนความปรารถนาโลกนี้และโลกหน้าเรียกว่าอัปปนิหิตาวิโมกข์ไม่มีความปรารถนาหลุดพ้นด้วยการเข้าถึงโดยพิจารณาเห็นรูปนามขันธ์ห้าโดยความเป็นทุกข์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เวลาเขาเรียงเขาก็จะเรียงสุญญตาวิโมกข์ก่อนอนิมิตตวิโมกข์อัปปนิหิตาวิโมกข์เรียงตามลำดับที่พระพุทธเจ้าตรัสที่เป็นหัวข้อแต่ว่าเวลาอธิบายอาจจะสับลำดับกัน เพราะว่ามีมาก แล้วก็เอาไม่เที่ยงขึ้นก่อนนะโดยทั่วไปนี่เราก็จะอธิบายว่าไม่เที่ยงเพราะไม่เที่ยงจึงเป็นทุกข์เป็นทุกข์แล้วก็ไม่มีตัวตน เราจะเห็นแบบไหน ในขณะที่เราปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเราจะเห็นแบบไหน เห็นแบบไหนมาก เราเห็นว่ามันไม่ทุกข์มันทุกข์มาก การที่เราจะเห็นทุกข์เนี่ย เห็นทุกข์คืออริยสัจเห็นชัดๆเลยอยากเห็น บางคนทุกข์แบบไหน ที่เรียกว่าอริยสัจก็ลองนั่งดูสักชั่วโมงหนึ่งโดยไม่ขยับปิยาบถแล้วจะเห็นว่ามันทุกข์ขนาดไหนนะนี่แค่เบาๆนะแค่เล็กน้อยทุกข์แค่นี้มันแค่เล็กน้อยนั่นแหละทุกข์ที่นับเนื่องในอริยสัจเพราะว่ามันทุกข์ที่เกิดจากรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยรูปนามขันธ์ห้ามันมีทุกข์อยู่แต่เรามองไม่เห็นมันเพราะว่าอิริยาบถมันปิดบังทุกข์ปกติโดยทั่วไปเนี่ยเราก็ขยับเรานั่งอยู่เนี่ยเราก็ขยับมือขยับเท้าขยับไปโน่นไปนี่ลุกมั่งเดินมั่งพอเราขยับอิริยาบถมันเคลื่อนไหวมันก็ปิดบังทุกข์พอเราไม่ขยับนั่งนิ่งไม่ขยับกำหนดด้วยนะกำหนดพองยุบกำหนดอะไรไปเราจะเห็นละเพราะว่าจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิเราจึงเห็นทุกข์ในที่เนี้ยเห็นชัดเพราะว่ามันเจ็บมันปวดมันเมื่อยหรือว่าบางคนไม่เห็นนั่งเป็นชั่วโมงก็ไม่เห็นว่ามันจะไปเจ็บมันจะปวดมันจะเมื่อยอะไรตรงไหนก็มันต้องใช้เวลานานยังไม่เห็นก็นั่งต่อไปนี่แสดงว่าปัญญามันยังไม่เกิดปัญญาเกิดมันต้องเห็นมันเจ็บมันทุกข์ทรมานพอทุกข์ทรมานเราจึงเห็นโทษของรูปนามขันธ์ห้าโอ้มันไม่ดีเลยแล้วก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดมันไม่ดียังไงเพราะว่ามันมีแต่ทุกข์นะเห็นทุกข์ชัดเข้าพอเห็นเห็นทุกข์เฉพาะที่นั่งใช่ไหมแล้วพอเราขยับเนี่ยขยับทุกข์มันก็หายดิมันก็
ต้องเห็นทุกข์อีกแบบหนึ่งคือทุกข์ที่มันเป็นสภาวะบีบคั้นลักษณะของทุกข์เนี่ยมันมีบีบคั้นมีเร้าร้อนมีปรุงแต่งแล้วก็มีแปรปรวนเวลาเรานั่งมันเจ็บมันปวดนี่มันบีบคั้นแหละมันบีบคั้นให้เราทนยากนี่แหละมันคือบีบคั้นแหละมันเห็นชัดเจนว่ามันบีบคั้นยังไงถ้าเราไม่นั่งอ่ะเราไม่นั่งปัญญาแก่กล้ามันก็จะเห็นบีบคั้นอีกแบบหนึ่งบีบคั้นจิตใจเราเห็นว่าทุกข์ใจนี่ทุกข์กายทุกข์ใจถ้าเราเห็นทุกข์ใจนี่ทุกข์ใจมันก็บีบคั้นเหมือนกันบีบคั้นจิตใจมันมีทุกข์กายกับทุกข์ใจร่างกายรับรู้ได้ทุกกายมันก็รับรู้ด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตัวรู้แต่ทุกใจทุกใจมันก็ทุกทางใจมันเกิดขึ้นกับมโนมันเกิดขึ้นทางใจตาหูจมูกลิ้นกายใจนะมันเกิดทางทวารหกทุกมันเกิดทางตาเจ็บตาทุกมันเกิดทางหูเจ็บหูหูจมูกตาหูจมูกมันเจ็บจมูกตาหูจมูกลิ้นเจ็บลิ้นเจ็บกายเจ็บใจเจ็บใจเนี่ยมันเจ็บยังไงใครมาทำให้เจ็บก็มันต้องได้รับอนิจฐารมณ์อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจมันถึงทุกข์ใจได้ยินเสียงที่ไม่น่าปรารถนาทุกข์ใจอย่างนี้เป็นต้นถ้าเราปฏิบัติเราจะเห็นว่าทุกข์กายเป็นยังไงทุกข์ใจเป็นยังไงไม่ว่าจะทุกข์กายทุกข์ใจมันก็ทุกข์เหมือนกันแหละแล้วในเมื่อทุกข์นั้นมันเกิดจากอะไรล่ะมันก็เกิดจากรูปนามขันธ์ห้าของเรานี่แหละถ้าเรามีรูปนามขันธ์ห้าเราไปยึดไปติดมันก็เป็นทุกข์เราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันไม่เป็นนี่ว่าอยากปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นมันก็ทุกข์เนี่ยเราอยากให้มันเป็นแต่มันไม่เป็นมันก็เลยเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นอะไรก็เป็นทุกข์อีกเราไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแต่ก็มันก็เป็นเราไม่อยากให้มันป่วยมันไข้แต่มันก็ป่วยมันก็ไข้อย่างเงี้ยมันก็ทุกข์อีกแหละพัดพรากพัดพรากก็ทุกข์อีกมันก็บีบคั้นอีกแหละสรุปแล้วมันก็โดนทั้งขึ้นทั้งล่องแหละไม่ว่าจะไปทางไหนมันมีแต่ทุกข์นั่นแหละเพราะทุกข์มันเกิดจากรูปนามขันธ์ห้าเกิดจากว่าไม่ละตัวตนมันเกิดจากตัวตนมันจะหนีไม่พ้นหรอกทุกข์ใครจะหนีทุกข์ได้ไม่มีเพราะว่ายังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกถ้าคนถึงที่สุดแห่งโลกเนี่ยก็คือหลุดพ้นแล้วที่สุดแห่งโลกเนี่ยโลโลกันตังเนี่ยโลกะกับโลกอันตังอันตะก็ที่สุดจะเห็นว่าอ่าถ้าแยกศัพท์ออกโลกะกับโลกอันตังนี่ก็ที่สุดแห่งโลกอัปปัตตวาบุคคลไม่ถึงโลกันตังที่สุดแห่งโลกการที่จะหลุดพ้นไปได้เนี่ยไม่มีโลกในที่นี้พระพุทธเจ้าหมายถึงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่นี่เนี่ย
อยู่ในไหน ก็ในกะเลวะเลเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยกะเลวะเลหมายกลุ่มร่างกาย จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยกะเลวะเลเนี่ยกะเลวะเรจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย ดิ้นไม่ได้เลย ต้องร่างกายเราเนี่ยสรีระเราเนี่ยแต่อาจจะใช้ศัพท์อันนี้เป็นศัพท์ของพระพุทธเจ้าก็พยามะมะเตเนี่ยก็การเข้าถึงพระนิพพานเนี่ยญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้าพิจารณาลึกซึ้งเนี่ยต้องพิจารณาด้วยปัญญาอันลึกซึ้งนะธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยละเอียดลึกซึ้งคัมภีร์สุขุมคัมภีร์ภาพมากที่เขาบอกว่าไม่มีใครเข้าถึงนิพพานได้คือบุคคลเข้าถึงพระนิพพานไม่ได้เพราะว่าคนเข้าถึงพระนิพพานเนี่ยไม่ใช่บุคคลจะเป็นยึดมั่นตัวตนอยู่นี่ไม่ได้นิพพานเป็นสภาวะละเอียดสงบและเป็นสภาวะปรมัตถ์ผู้ที่จะเข้าถึงได้ต้องละตัวตนต้องสุญญตาวิโมกข์เนี่ยพิจารณารูปนามขันธ์ห้าโดยความว่างจากตัวตนเนี่ยถอนอัตตสัญญาได้แล้วจึงเข้าถึงพระนิพพานเพราะนั้นผู้ที่เข้าถึงพระนิพพานจึงไม่มีตัวตนมันดับไปแล้วจิตวิญญาณมันดับไปแล้วมันก็เข้าถึงนิพพานมันก็ดับไปแล้วดับไปเลยดับไปพร้อมกันเลยแล้วมันจะมีตัวตนได้ยังไงนี่เขาพูดให้เห็นถึงว่าลักษณะว่าคนที่จะเข้าถึงพระนิพพานเนี่ยไม่มีใครเข้าถึงเพราะว่าถ้ามันมีแสดงว่ามันยังมีตัวตนอยู่ดิถ้าเข้าถึงนิพพานแล้วมันจะต้องไม่มีตัวตนแต่คำว่าไม่มีตัวตนเนี่ยก็คือละอัตตสัญญาแต่ว่ารูปนามขันธ์ห้ายังมีอยู่ก็มีสองประเภทที่เมื่อกี้อธิบายว่าปริยายแห่งเหตุคือนิพพานเนี่ยมีสองประเภทสอุปาทิเสสนิพพานดับกิเลสยังมีเบญจขันธ์เหลืออยู่อนุปาทิเสสนิพพานดับกิเลสไม่มีเบญจขันธ์เหลืออยู่สะเนี่ยมีอนุนี่ไม่มีเข้าถึงนิพพานแต่ยังมีเบญจขันธ์เหลืออยู่หมายความว่าพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์แล้วแต่ก็ยังมีตัวตนอยู่คือยังมีเบญจขันธ์แต่ว่าไม่มีกิเลสแล้วแต่ไม่ละอัตตาสัญญาได้แล้วเดี๋ยวจะเอ่อเมื่อกี้บอกว่าไม่มีตัวตนทีนี้มาบอกว่ามีตัวตนมีตัวตนแต่ละอัตตสัญญาได้แล้วตัวตนนั้นมีรูปนามขันธ์ห้ามีต้องฉันอาหารเดินไปได้ต้องนุ่งผ้าต้องใช้อัฐบริขารเทศได้อย่างพระอรหันต์สมัยก่อนพระพุทธเจ้าก็เทศอย่างเงี้ยเรียกว่าสัอุปาทิเสสนิพพานดับกิเลสยังมีเบญจขันธ์เหลืออยู่มีตัวตนแต่ละอัตตสัญญาได้แล้วมีตัวตน
แต่ไม่มีตัวตนอืมคือไม่มีอัตตาสัญญาความยึดมั่นตัวตนไม่มีเรียกว่าสัอุปาทิเสสนิพพานดับกิเลสยังมีเบญจขันธ์เหลืออยู่อนุปาทิเสสนิพพานดับกิเลสไม่มีเบญจขันธ์เหลืออยู่ก็เบญจขันธ์นี้ก็สลายไปด้วยแล้วที่บอกว่าพระบรมสารีริกธาตุนี่แล้วเราจะเรียกว่าอะไรไม่เรียกว่าเบญจขันธ์ถ้าเรียกถ้าเบญจขันธ์ก็จะต้องมีรูปมีเวทนา มีสัญญา มีสังขารมีวิญญาณดิเรียกว่าเบญจขันธ์แต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วยังเหลือพระบรมสารีริกธาตุอยู่พระอรหันต์ปรินิพพานไปแล้วยังเหลือธาตุอยู่นั่นไม่ใช่เบญจขันธ์นั่นเป็นธาตุเป็นธาตุดินแล้วก็ไม่มีอัตตาสัญญาแล้วไม่มีตัวตนแล้วไม่มีวิญญาณแล้วก็ไม่เรียกเบญจขันธ์เพราะว่าไม่มีวิญญาณแล้วก็เป็นแต่ธาตุเหลือแต่ธาตุก็คือธาตุดินอาจจะมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอ่าธาตุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุของพระอรหันต์เขาเรียกว่าอรหันตธาตุก็เหลือแต่ธาตุไม่ไม่เรียกเบญจขันธ์เรียกว่าธาตุญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในเมื่อฟังเรื่องของวิโมกข์วิโมกข์สามจริงๆแล้ววิโมกข์มีมากกว่านี้นะแต่ที่ยกมาสามนี่ก็โดยทั่วๆไปเขาก็เป็นที่รู้กันว่าวิโมกข์สามก็ยกมาแค่สามที่ยกมาแค่สามก็เพราะว่าอาการเข้าถึงพระนิพพานก็มีสุญญตาวิโมกข์หลุดพ้นด้วยการพิจารณาเห็นอนัตตาความว่างอนิมิตตวิโมกข์หลุดพ้นด้วยการพิจารณาเห็นรูปนามขันธ์ห้าไม่เที่ยงปณิหิตาวิโมกข์หลุดพ้นด้วยการพิจารณาเห็นรูปนามขันธ์ห้าเป็นทุกข์อ้างอิงโรหิตตะสูตรที่เทพบุตรมาถามพระพุทธเจ้าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายการบรรยายธรรมในวันนี้ก็พอสมสมัยได้เวลาก็ขออำนวยอวยใจให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามาฟังการบรรยายในวันนี้มีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงยุยิ่งยืนยาวนานเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติงอกงามไพบูรณ์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเธอขอเจริญพร